วัสดีครับวันนี้ครูผมจะมานำเสนอเป็นสื่อวิดีโอการเรียนการสอนของวิชา Measurement นะครับโดยผมชื่อนายปิยวัฒน์ อมสกุลรหัสนิสิต5630302442ครับผมนายกีพจน์ นันทานิชรหัสนิสิต5630302051ครับผมนายรุ่งเรืองสิริวัฒนสกุลรหัสนิสิต5630302591ส่วนผมนายอัครพล เก่งวสิงห์รหัสนิสิต5630302817ต่อไปแล้วก็รับชมวิดีโอสื่อการเรียนการสอนได้เลยนะครับ ผมนายปิยวัฒน์ อมสกุลนะครับรหัสนิสิต5630302442ผมรับผิดชอบในตอนที่1ครับตอนที่1ก็คือจะอธิบายเรื่องสัญญาณแบบอนาล็อกสัญญาณแบบดิจิตอลฟังก์ชันต่างๆนะครับแล้วก็พวกกฎของฟูเรียร์ซีรีส์นะครับนี่ครับเราก็จะมาอธิบายกันเรื่องสัญญาณแบบอนาล็อกและดิจิตอลนะครับเพื่อนๆสงสัยไหมครับว่าสัญญาณอนาล็อกและดิจิตอลแตกต่างกันอะไรยังไงหรือว่าความหมายยังไงสงสัยนะครับสงสัยว่าสัญญาณอนาล็อกนี่คืออะไรครับแล้วก็มีลักษณะอย่างไรบ้างครับโอเคได้ครับสัญญาณอนาล็อกครับจะมีลักษณะเป็นเหมือนแบบเป็นลูกครึ่งอย่างนี้ครับเป็นสัญญาณแบบต่อเนื่องกันทุกๆค่านะครับเปลี่ยนแปลงไปตามระดับของสัญญาณการส่งสัญญาณอนาล็อกเนี่ยจะถูกรบกวนได้ง่ายมากมีความผิดพลาดได้ง่ายกว่าเนื่องจากทุกค่าเนี่ยถูกนำมาใช้งานครับส่วนแล้วก็สัญญาณแบบอนาล็อกเนี่ยจะเป็นสัญญาณที่ใช้ในสื่อการสื่อสารและเป็นส่วนมากก็คือเป็นพวกใช้ในเป็นสายโทรศัพท์อะไรอย่างนี้ครับเป็นต้นสัญญาณอนาล็อกเนี่ยเรายังแปลความหมายได้อีกอย่างก็คือเป็นแบบว่าจะเป็นลักษณะเป็นคลื่นไซน์เวฟนะครับไซน์เวฟโดยวัดสัญญาณแบบนี้ก็คือเป็นหน่วยเป็นเฮิร์ตซ์โดยมีลักษณะสมบัติ2ประการก็คือความถี่ของช่วงคลื่นกับเป็นช่องกว้างครับของคลื่นความถี่ของช่วงคลื่นก็คือ frequency คือจำนวนที่คลื่นทวนซ้ำระหว่างช่วงเวลานะครับส่วนช่องกว้างของคลื่นก็คือความสูงของคลื่นในคาบเวลานั้นๆครับนี่คือสัญญาณอนาล็อกแล้วสัญญาณดิจิตอลเพื่อนๆมีข้อสงสัยอะไรไหมครับอาจารย์ครับแล้วสัญญาณดิจิตอลเนี่ยมันคืออะไรครับมีลักษณะเป็นยังไงครับโหสัญญาณดิจิตอลจะมีลักษณะแบบนี้ครับเป็นเส้นๆแบบนี้ลักษณะประมาณคร่าวๆประมาณนี้ครับสัญญาณดิจิตอลเนี่ยคือประกอบขึ้นจากสัญญาณเพียง2ค่าระดับสูงสุดและต่ำสุดดังนั้นจะมีประสิทธิภาพความน่าเชื่อถือเนี่ยสูงกว่าอนาล็อกเนื่องจากมีการใช้งานค่า2ค่านะครับสัญญาณดิจิตอลนี่จะเป็นสัญญาณที่คอมพิวเตอร์ใช้ในการทำงานและติดต่อสื่อสารกันการแปลงแบบอนาล็อกเป็นดิจิตอลเนี่ยเราจะเรียกว่า demodulation นะครับตัวอย่างของเครื่องมือในการแปลงสัญญาณระหว่างทั้งสองนี้ก็คือโมเด็มนั่นเองนะครับแล้วสัญญาณดิจิตอลถ้าเราอีกแบบหนึ่งก็คือมันเป็นสัญญาณที่ไม่ต่อเนื่องกันโดยรูปแบบของสัญญาณเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงที่ไม่ประติดประต่อกันนะครับอัตราการส่งข้อมูลมีหน่วยเป็น bps หรือที่เราเรียกว่า bit per second นะครับนี่ครับก็จะเป็นระดับสัญญาณประมาณนี้ก็มีเพื่อนสงสัยพวกความแตกต่างหรือเปล่าสงสัยว่าอนาล็อกเนี่ยมันเป็นสัญญาณต่อเนื่องแต่ดิจิตอลเนี่ยไม่ต่อเนื่องใช่ไหมแล้วมันจะแตกต่างกันยังไงลักษณะมันจะแตกต่างยังไง2สัญญาณเนี่ยงงอธิบายให้หน่อยลักษณะความแตกต่างสัญญาณดิจิตอลนะครับมันเป็นสัญญาณที่ไม่ต่อเนื่องกันมันสัญญาณดิจิตอลนี้ครับโทษทีนะครับสัญญาณดิจิตอลคืออย่างนี้แต่มันจะมีลักษณะเป็นชิ้นหรือเป็นท่อนๆเนี่ยซึ่งเรามีศัพท์เรียกลักษณะดังกล่าวเนี่ยที่เป็นท่อนๆหรือเป็นชิ้นๆเนี่ยเรียกว่า discrete นะครับส่วนสัญญาณอนาล็อกเนี่ยมันจะเป็นสัญญาณที่มีความต่อเนื่องและมีค่าตลอดทั้งช่วงของสัญญาณเช่นก็จะเป็นพวกเช่นเสียงพูดเสียงดนตรีวิดีโอบางครั้งก็เรียกว่าบอร์ดแบนด์ครับผมครับเราก็มาต่อกันนะครับผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องฟังก์ชันและรูปคลื่นต่อนะครับฟังก์ชันเนี่ยก็จะหมายถึงปริมาณ2ปริมาณโดยที่มีลักษณะที่ปริมาณหนึ่งขึ้นกับการเปลี่ยนแปลงของอีกปริมาณหนึ่งนะครับฟังก์ชันที่จะมาอธิบายวันนี้ก็จะมีฟังก์ชันสเต็ปฟังก์ชันแรมฟังก์ชันแล้วก็ถ้าเป็นคลื่นก็จะเป็นสแควร์เวฟนะครับเอามาที่นะครับฟังก์ชันขั้นบันไดนี้เพื่อนๆสงสัยกันไหมครับสงสัยครับสงสัยว่าฟังก์ชันขั้นบันไดเนี่ยคืออะไรครับฟังก์ชันขั้นบันไดนะครับหรือที่เรียกอย่างว่าสเต็ปฟังก์ชันครับก็คือจะเป็นฟังก์ชันแบบลักษณะประมาณอย่างนี้ครับเป็นฟังก์ชันที่มีการเปลี่ยนแปลงของระดับสัญญาณจากระดับสัญญาณหนึ่ง
ไปอีกระดับสัญญาณหนึ่งแบบทันทีทันใดนะครับ แล้วก็มีอันนี้เป็นฟังก์ชันต่อมานะครับเป็นฟังก์ชันลาดเอียงเพื่อนๆสงสัยไหมครับฟังก์ชันลาดเอียงคืออะไร สงสัยครับไอฟังก์ชันลาดเอียงนี่มันคืออะไรอะครับ ฟังก์ชันลาดเอียงนะครับนี่คือรูปลักษณะนะครับฟังก์ชันลาดเอียงที่เราเรียกกันว่าแรมฟังก์ชันนะครับเป็นฟังก์ชันที่มีการเพิ่มหรือลดลงแบบเชิงเส้นเมื่อเทียบกับเวลานะครับก็จะประมาณนี้ครับส่วนอันนี้เป็นรูปคลื่นสี่เหลี่ยมที่เราเรียกกันว่า square wave นะครับ square wave นี่เพื่อนๆสงสัยไหมครับว่าคืออะไร สงสัยครับ สงสัยว่าไอ้สแควร์เวฟก็คือฟังก์ชันสี่เหลี่ยมใช่ไหมครับว่า square wave นะครับ square wave นี่ก็คือรูปลักษณะประมาณนี้นะครับเป็นรูปคลื่นสี่เหลี่ยมเรียก rectangular waveform หรือว่า square wave นะครับเป็นรูปคลื่นที่เกิดจากการรวมตัวของฟังก์ชันขั้นบันไดแบบบวกและลบรวมกันนะครับ โดยที่ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับแล้วเราก็จะใช้สูตรหาโดย EAV เท่ากับ E1 คูณ E1 บวกกับ E2 คูณ E2 แล้วหารด้วย T ครับประมาณนี้นะครับเป็นรูปคลื่นสี่เหลี่ยมแล้วก็มีถ้าเป็นกฎของฟูเรียร์ซีรีส์ที่อาจารย์ทิ้งคำถามไว้เพื่อนๆสงสัยไหมครับว่าฟูเรียร์ซีรีส์เนี่ยมีประโยชน์อย่างไรเพื่อนๆสงสัยกันหรือเปล่าครับ แล้วไอประโยชน์ของฟูเรียร์ซีรีส์นี่คืออะไรอะครับ ประโยชน์ของฟูเรียร์ซีรีส์นะครับก็คือเอาไว้วิเคราะห์รูปสัญญาณใน frequency domain เพราะในหลายๆ กรณีของการวิเคราะห์สัญญาณใน frequency domain เนี่ยจะทำได้ง่ายกว่าและสะดวกกว่าการวิเคราะห์สัญญาณใน time domain แบบปกติทั่วไปครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาต่อกันเกี่ยวกับการทำโจทย์ต่อนะครับวันนี้ผมก็จะมาทำโจทย์นะครับหาค่าเฉลี่ยที่อาจารย์กำหนดมาให้นะครับหาค่าเฉลี่ย x bar ค่า RS และค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับโดยที่อาจารย์บอกมาก็คือเราต้องใช้รหัสนิสิตของเพื่อนในกลุ่ม2ตัวสุดท้ายนะครับในกลุ่มของผมก็จะมีเลข51 42 17และ91ครับเดี๋ยวเรามาทำการหาค่า x bar x bar คือจะเอาค่าทั้งหมดนะครับ51 42 17 91แล้วก็มาหารด้วยจำนวนทั้งหมดของมันนะครับก็คือ4เพื่อนๆได้ค่า x bar กันเท่าไหร่ครับ50.25 ครับ 50.25 ครับ ครับถูกต้องครับเก่งมากครับอันนี้ก็คือเราจะได้คำตอบ1คำตอบนะครับค่า x bar เราก็มาหาค่า RMS กันนะครับค่า RMS คือเราก็จะต้องใช้ยกกำลัง2ยกกำลัง2ทั้งหมดนะครับเดี๋ยวเราเขียนเพื่อนๆได้ค่า RMS กันเท่าไหร่ครับ56.866 โอเคเลยครับถูกครับนี่คือคำตอบที่2นะครับคำตอบสุดท้ายก็คือค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานในที่นี้นี่คือเราต้องเอาคำตอบที่เราได้จาก x bar เข้ามาช่วยนะครับโดยเราต้องเอาค่าทั้งหมดของแต่ละอันมาคิดหาดีนะครับ
ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานครับเราก็คือเราจะต้องหา d ของแต่ละตัว d1 d2 d3 d4 นะครับโดยที่เอาค่านี้มาลบกับค่า x bar ที่เราหาได้ตั้งแต่แรกเราจะได้ค่ามันออกมานะครับแต่ละค่าค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานเราก็จะเข้าสูตรโดยที่เอาค่า d1 d2 d3 d4 ที่เราหาได้มาใส่ในสูตรแล้วก็ยกกำลังสองทั้งหมดนะครับแล้วก็หารด้วยจำนวนทั้งหมดของมันเพื่อนๆได้ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่าไหร่กันบ้างครับ 23.811 โอเคนะครับถูกต้องครับก็จะได้ออกมาเป็นค่า 23.811นะครับนี้เท่ากับว่าค่าเฉลี่ย x bar ของเราจะได้เท่ากับ 50.25 ค่า RMS เราก็ได้เท่ากับ 56.866 นะครับแล้วก็ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานของเราก็จะได้เท่ากับ 23.811 นะครับอันนี้คือการหาโจทย์ข้อแรกครับนี่ครับนี่ก็จะเป็นโจทย์ต่อนะครับที่อาจารย์ให้ไปหายกตัวอย่าง1โจทย์1ข้อของฟูเรียร์ซีรีส์นะครับโจทย์ได้อย่างนี้นะครับฟูเรียร์ซีรีส์เราก็จะใช้สูตร dn เท่ากับ1ส่วน π นะครับนี่เราก็ต้องมาดูนะครับว่ามันเป็น-5ความสูง1หรือ-1อะไรโจทย์มันจะพลิกไปตามโจทย์นะว่าเขากำหนดมาเท่าไหร่เราก็ต้องดูในโจทย์เราต้องทำนะครับอย่างอันนี้โจทย์เขากำหนดมา-5เราก็ต้องใช้เป็น-5พอ5เราต้องใช้เป็น+5ครับถ้าโจทย์เป็นอะไรเราก็ต้องเปลี่ยนตามนั้นนี้เราก็จะทำการอินดิเกตโดยที่อินดิเกตไซน์เราไม่ได้ลบคอสลบเจอลบก็เลยหายนะครับมันก็จะเป็นคอสอย่างนี้อันนี้ก็เหมือนกันนะครับอินดิเกตไซน์ได้ลบคอสเราต้องดึงลบออกมามันเลยเป็นติดลบข้างหน้าเดี๋ยวเราก็จะทำสมการนี้ต่อไปนะครับนี้เราจะมาแยกให้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับนี่ครับเราก็จะมาแยกประมาณแบบนี้แต่ที่เรามาเป็น-10ตรงนี้ได้เนี่ยเพราะว่าเราลองคิดในกฎเครื่องคิดเลขนะครับคอสลบพาย n กับคอสพาย n เนี่ยจะได้ค่าออกมาประมาณ 0.998 นะครับเป็นค่าที่ถึงแม้จะเป็นเครื่องหมายลบอันนี้เป็นเครื่องหมายบวกแต่ค่าออกมาจะใกล้เคียงกันเราก็เลยเอาเข้ามาอันนี้ทำอันนี้กันได้เป็นเหมือนแบบคิดว่าเหมือนเท่ากันเลยนะครับเราก็จะได้นี้ออกมาเพื่อนๆคิดคำตอบกันได้เท่าไหร่ครับ แป๊บนึงครับอาจารย์กำลังคิดอยู่ครับ ได้10 ส่วน π n คูณกับ1ลบ cos π n ครับ เร็ว
ก่ง โอ้โหคิดไวมากครับ อันนี้คือคำตอบนะครับของฟูเรียร์ซีรีส์1 ข้อที่อาจารย์ยกตัวอย่างผมขอจบตอนที่1 1 คนนี้ครับ